อยากรู้ไหมคะว่าเราจะผ่านอินเทอร์วิวหรือเปล่าตั้งแต่ยังไม่ลุกออกจากห้องลองสังเกต3สัญญาณลับนี่ดูนะคะข้อแรก HR จะสลับบทบาทจากคนถามกลายเป็นคนขายของค่ะเขาจะเริ่มพรีเซนต์บริษัทหนักมากเล่าว่าทีมดีแค่ไหนสวัสดิการมีอะไรเด็ดๆบ้างเหมือนอยากให้เราประทับใจสุดๆค่ะข้อ2เขาจะเริ่มใช้คำว่าเมื่อคุณเข้ามาทำงานที่นี่แทนคำว่าถ้าคุณได้เข้ามาคำเล็กๆแค่นี้แต่ความหมายเปลี่ยนเลยนะคะมันคือการมองเห็นภาพเราเป็นพนักงานแล้วข้อสุดท้ายเขาจะถามเรื่องวันเริ่มงานแบบจริงจังมากค่ะติด notice period กี่วันเริ่มได้เร็วสุดวันไหนนี่คือเขากำลังวางแผนรับเราเข้าทีมแล้วจริงๆค่ะถ้าเจอครบ3ข้อนี้ก็แอบยิ้มในใจได้เลยถ้าชอบเทคนิคอ่านใจ HR แบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ